ตำแหน่งการฟังบาวซาวด์ตำแหน่งที่1 2 3อยู่ใน RLQ ตำแหน่งที่4 5 6 7อยู่ใน RUQ ตำแหน่งที่8 9 10อยู่ใน LUQ ตำแหน่งที่11 12 13อยู่ใน LLQ การฟังต้องฟังให้ทั่วบริเวณท้อง ครบทุกตำแหน่งในแต่ละครั้ง การฟังเสียงเคลื่อนไหวของลำไส้บาวซาวด์ใช้หูฟังด้านเบลควรฟังอย่างน้อย2 นาทีการทดสอบ Shifting Dullness ให้ผู้ป่วยนอนหงายแล้วทำการเคาะหากมีน้ำในช่องท้องเสียงที่พบจะเป็นเสียงดังภาพจากนั้นให้ผู้ป่วยนอนตะแคงแล้วเสียงที่ได้ยินจะเปลี่ยนไปดังภาพแสดงว่ามีของเหลวในช่องท้องที่สามารถเคลื่อนที่ได้ถ้าตรวจพบความผิดปกติให้บันทึกว่า Shifting Dullness Positive การเคาะท้องการเคาะใช้นิ้วกลางข้างขวาเคาะลงบนนิ้วกลางข้างซ้ายซึ่งวางราบบนหน้าท้องของผู้ป่วยแล้วค่อยๆเลื่อนไปตามส่วนต่างๆของหน้าท้องจนทั่วการทดสอบ Fluid Tilt เพื่อดูว่ามีของเหลวในช่องท้องหรือไม่ทำได้โดยให้ผู้ป่วยนอนหงายตั้งมือกึ่งกลางท้องผู้ตรวจใช้มือวางด้านข้างของท้องเคาะด้านใดด้านหนึ่งสังเกตคลื่นน้ำที่มากระทบมือด้านตรงข้ามถ้าตรวจพบความผิดปกติให้บันทึกว่า Fluid Tilt Positiveบันทึกผลตรวจแจ้งผลตรวจแก่ผู้ป่วยและแนะนำวิธีการดูแลรักษาสุขภาพ